ในเมื่อยุทธภพนั้นมีซาเสียวเอี้ยเจี๋ยฮิวหงที่เป็นมือกระบี่อยู่แล้วเหตุใดยังจะให้มีจอมกระบี่อี้จับซาเพิ่มขึ้นมาอีกคนด้วยหรือเพื่อต้องการพิสูจน์ว่าใครคืออันดับหนึ่งในแผ่นดินที่แท้จริงพวกเขาจะช้าเร็วย่อมต้องได้พบกันอย่างแน่นอนและตอนที่ทั้งสองเผชิญหน้ากันจะต้องมีโลหิตของคนผู้หนึ่งฉโลมคมกระบี่ของอีกคนหนึ่งนี่คือชะตาของคนทั้งสองที่ถูกลิขิตไว้ไม่ว่าพวกเขาคิดจะหลบหนีอย่างไรก็หนีไม่พ้นจากอมตะนิยายจากปลายปากกาของโกเล้งที่ใช้ชื่อเรื่องว่าซาเสียวเอี้ยภาพการดวลเดี่ยวของสองสุดยอดมือกระบี่ที่อยู่ในโลกจินตนาการจากนิยายของนักอ่านหนังสือถูกนำเสนอผ่านภาพยนตร์กำลังภายในฮ่องกงในปี 1977 โดยมีชื่อเรื่องว่าศึกล้างเจ้ายุทธจักร Death Duel กำกับภาพยนตร์โดย Chor Yuen อำนวยการสร้างโดย Shaw Brothers Studio นำแสดงโดย尔冬升、林允。ภาพยนตร์เล่าถึงเรื่องราวของมือกระบี่สองคนที่ไม่เคยรู้จักกันไม่มีความแค้นหรือมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันมาก่อนแต่เป็นเพราะอาวุธที่พวกเขาใช้นั่นคือกระบี่มันจึงเป็นสาเหตุที่ชักนำให้ทั้งสองต้องเผชิญกับการต่อสู้เพื่อความเป็นหนึ่งการต่อสู้ที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ดังคำกล่าวของผู้ประพันธ์อย่างโปเล้งที่ว่าคนอยู่ในยุทธจักรมิใช่เป็นความสุขประการหนึ่งคนอยู่ในยุทธจักรเฉกเช่นใบไม้ร่วงกลางสายลมดุดดั่งจอกแหนในสายน้ำมักไม่เป็นตัวของตัวเองมีเรื่องมากหลายที่พวกมันคิดกระทำแต่ก็ทำไม่ได้มีเรื่องมากหลายที่พวกมันไม่คิดกระทำแต่มิอาจไม่กระทำหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้าอยู่ริมทะเลสาบวารีเขียวเชิงเขาเมฆมรกตนับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของบูลิมภายในห้องโถงของหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้ามีป้ายขนาดใหญ่ป้ายหนึ่งบนป้ายจารึกอักษรเพียง5 ตัวเป็นอักษรทองคำแท้จารึกอักษรไว้ด้วยคำว่ากระบี่ที่หนึ่งในแผ่นดินนี่ไม่ใช่การยกยอตัวเองของพวกเขาหากแต่เมื่อครั้งกระโน้นมือกระบี่ทั่วทั้งแผ่นดินต่างมอบทองคำคนละ1 ตำลึงล้อมเป็นอักษรทอง5 ตัวมอบให้แก่เจียเทียนเจียเทียนก็คือประมุขหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้ารุ่นที่1นี่เป็นเรื่องเมื่อเนิ่นนานมาแล้วตอนนี้อักษรทองบนป้ายแม้ยังเจิดจ้าแพรวๆดังเดิมแต่เกียรติภูมิของกระบี่ที่หนึ่งในแผ่นดินกลับไม่ได้ดำรงคงอยู่ตลอดไปและในเกือบ100 ปีมานี้แม้ยุทธภพจะกำเนิดมือกระบี่มากหลายแต่ไม่มีผู้ใดได้รับการยกย่องว่าเป็นกระบี่ที่หนึ่งในแผ่นดินอีกเลยประกายของหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้าค่อยๆหมองมัวลงจวบจนมาถึงรุ่นปัจจุบันหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้าได้กำเนิดอัจฉริยบุรุษที่เลิศล้ำขึ้นผู้หนึ่งคนผู้นั้นก็คือเจี๋ยฮิวหงหรือผู้คนมักเรียกว่าซาเสียวเอียแปลว่านายเล็กคนที่3เขาคือผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นมือกระบี่อันดับหนึ่งในแผ่นดินเขาเป็นทายาทของหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้าเจี๋ยฮิวหงเป็นอัจฉริยะมาตั้งแต่เด็กเขาเอาชนะมือกระบี่มาแล้วมากมายจนยากที่จะหาใครมาต่อสู้กับเขาได้แต่ชื่อเสียงและความเก่งกาจของเขากลับเป็นเหมือนดาบ2 คมที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเขาเองเนื่องเพราะในแต่ละวันต่างก็มีคนเดินทางไปหาเจี๋ยฮิวหงเพื่อขอท้าประลองไม่ว่าใครก็ตามที่สามารถโค่นมือกระบี่ที่1ของแผ่นดินลงได้เขาก็จะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงขึ้นมาทันทีหลายครั้งการประลองต้องจบลงด้วยชีวิตของคู่ต่อสู้เจี๋ยฮิวหงรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตที่เต็มไปด้วยการฆ่าฟันรู้สึกเบื่อหน่ายในชื่อเสียงกระทั่งรู้สึกเบื่อหน่ายกับการมีชีวิตอยู่ของตัวเองอี้จับซาอี้คือแซ่จับซาแปลว่า13อี้จับซาชมชอบสีดำสวมแต่เสื้อผ้าสีดำแม้สีดำจะเป็นสัญลักษณ์ของความโศกเศร้าอัปมงคลและความตายแต่สีดำก็เป็นสัญลักษณ์ของความโดดเดี่ยวทรนงและสูงสง่ากระบี่ของเขาก็เป็นสีดำบนฝักกระบี่สีดำสนิทยังฝังเรียงรายไว้ด้วยไข่มุกสุกใสจำนวน13 ลูกในสายตาของชนชาวบูลิมกระบี่เล่มนี้เป็นสัญลักษณ์ของความอัปมงคลและความตายเพลงกระบี่ของเขาเรียกว่า13 กระบวนท่าคร่าวิญญาณตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้พิชิตมาโดยไร้ผู้ใดต่อต้านชีวิตของเขามีแต่กระบี่เขาลุ่มหลงในกระบี่ชีวิตและวิญญาณของเขามอบให้กับกระบี่เขาไม่ได้สนใจชื่อเสียงสิ่งที่เขาสนใจมีอย่างเดียวนั่นคือวิชากระบี่เมื่อเจี๋ยเฮียวหงได้รับการยกย่องให้เป็นมือกระบี่อันดับหนึ่งของแผ่นดินหนทางเดียวที่เขาจะพิสูจน์ความจริงว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่นั่นคือการต้องประลองกับเจี๋ยเฮียวหงตราบใดที่ยังพิชิตเจี๋ยเฮียวหงไม่ได้เขาก็ยังมิอาจบรรลุขึ้นถึงจุดสูงสุดของมันคาแห่งกระบี่อี้จับซาจึงลงเรือเดินทางข้ามทะเลสาบไปที่หมู่บ้านกระบี่เทพเจ้าเขาดันด้นมายังหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้าเพียงต้องการพบคนคนเดียวนั่นก็คือเจี๋ยเฮียวหงแต่เมื่อเขาเข้าสู่หมู่บ้านกระบี่เทพเจ้า
กลับเพียงพบเห็นโลงใบหนึ่งเป็นโลงไม้ใหม่เอี่ยมมีอักษรบนป้ายอยู่เพียง3 คำนั่นคือคำว่าเจี๋ยฮิวฮงจากปากคำของคนในหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้าเจี๋ยฮิวฮงเสียชีวิตไป17 วันแล้วแม้เจี๋ยฮิวฮงจะเสียชีวิตอย่างกระทันหันแต่เขาก็ตายอย่างสงบยิ่งด้วยเหตุนี้เองอี้จับซาจึงพบพาความท้อแท้รันทดผิดหวังและความเสียใจกลับออกจากหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้าขณะที่อี้จับซานั่งเรือกลับด้วยความเสียใจเขาเอาแต่นั่งดื่มสุราอยู่ลำพังเงียบๆคนเดียวในเมื่อโลกนี้ไร้คู่ต่อสู้ที่มีฝีมือทัดเทียมแล้วยังจะพบกระบี่ติดตัวไปใหญ่อี้จับซาจึงตัดสินใจโยนกระบี่ของเขาทิ้งลงไปในทะเลสาบคืนนี้ส่างเมาอยู่หนใดกิ่งหลิวกิ่งเอี้ยงเอ็นลู่ลมอรุณเฉยชิวเดือนใกล้ล่วงลับในค่ำคืนที่ว้าเหวเช่นนี้ถึงกับยังมีคนอีกผู้หนึ่งที่กำลังดื่มสุราเพียงลำพังอากิกกำลังนั่งดื่มสุราเงียบๆคนเดียวผู้คนที่รู้จักอากิกต่างพากันเรียกเขาว่าอากิกที่ใช้ไม่ได้ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนรู้แต่ว่าเขามาดื่มสุราในซ่องคณิกาแห่งนี้นานหลายวันแล้วตอนนี้อากิกเมามาอย่างยิ่งเมามาอย่างหนักภายหลังเมื่อส่างเมาเขาก็พบว่าตนเองเป็นหนี้ซ่องคณิกาแห่งนี้ด้วยเงินจำนวนมากแล้วและเขาก็ไม่มีเงินชดใช้ให้ดังนั้นจึงต้องทำงานใช้หนี้อยู่ในซ่องคณิกาแห่งนั้นด้วยเหตุนี้อากิกจึงมักถูกผู้คนดูถูกเหยียดหยามข่มเหงรังแกอากิกได้แต่กล้ำกลืนไม่มีปัญญาตอบโต้เขาจึงถูกเรียกให้เป็นอากิกที่ใช้ไม่ได้อากิกได้รู้จักกับหญิงคณิกานางหนึ่งและหลังจากนั้นก็ได้รู้จักครอบครัวของนางอีกด้วยครอบครัวของนางให้ความรักกับอากิกทั้งที่รู้ว่าเขาเป็นคนยากไร้ต่ำต้อยสิ่งนี้ทำให้อากิกเกิดความประทับใจกระทั่งวันหนึ่งมีพวกนักเลงอันธพาลเข้ามาหาเรื่องกับครอบครัวของนางอากิกได้เข้าไปปกป้องอันธพาลกลุ่มนั้นใช้ดาบฟันเข้าใส่อากิก1 ดาบอากิกกระทั่งเคลื่อนไหวก็ยังไม่ขยับเคลื่อนไหวและไม่ได้มีความคิดจะหลบหลีกแม้แต่น้อยเขาแค่เพียงต่อยหมัดเบาๆออกไปหมัดหนึ่งคนผู้นั้นความจริงลงมือก่อนแต่ดาบของมันยังไม่ทันฟันถูกร่างอากิกหมัดของอากิกก็ได้ต่อยถูกปลายคางของมันเข้าแล้วร่างของมันพลันปลิวกระเด็นไปเสียงโครมเมื่อชนหน้าต่างจนพังทลายจากนั้นร่างมันลอยละลิ้วจนชนปะทะเข้ากับกำแพงเสียงดังโครมอีกครั้งแล้วจึงค่อยๆร่วงหลุดลงตลอดทั้งร่างมันอ่อนระทวยคล้ายดินร่วนกองหนึ่งที่แท้กระดูกทั่วทั้งร่างได้หักสลายไปหมดสิ้นชายผู้นั้นตายโดยไม่ทันส่งเสียงแผดร้องออกมาแม้สักคำเดียวทุกผู้คนต่างตะลึงลานกับที่ต่างพากันจับจ้องมองอากิกที่ใช้ไม่ได้อย่างแตกตื่นอากิกไม่ได้สนใจมองดูพวกมันแม้แต่น้อยนิดดวงตาทั้งคู่เวิ้งว่างเปล่าคล้ายไม่มีความรู้สึกใดๆในที่สุดโชคชะตาก็ไม่ยอมปล่อยให้เขาไปชีวิตที่เบื่อหน่ายกับการต่อสู้และการนองเลือดทำให้เขาพยายามจะหลบหนีไปให้พ้นแต่ชะตากรรมกลับชักนำให้เขาต้องกลับเข้าสู่การต่อสู้อีกครั้งการต่อสู้ที่อาจต้องเดิมพันด้วยชีวิตและชื่อเสียงหลังจากหลบหนีมาหลายวันในที่สุดร่องรอยของเจี๋ยเฮียวหงก็ถูกเปิดเผยทั้งศัตรูทั้งความแค้นทั้งผู้ที่ต้องการท้าประลองต่างเริ่มต้นออกตามหาเขาอีกครั้งเมื่อเจี๋ยฮิวหงหวนกลับคืนสู่ยุทธภพผ่านช่วงเวลาผ่านเหตุการณ์วุ่นวายบุญคุณความรักและความแค้นต่างๆนานาวันหนึ่งเจี๋ยฮิวหงโชคร้ายถูกลอบวางยาพิษในช่วงเวลาที่ไม่คิดว่าตัวเองจะรอดเขากลับได้พบกับชายชราผู้หนึ่งชายชราผู้นั้นยื่นมือเข้าช่วยเหลือและรักษาเขาจนหายแต่มีข้อแม้ว่าเจี๋ยฮิวหงจะต้องฆ่าคนผู้หนึ่งให้เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณและคนที่จะต้องฆ่านั้นก็คืออี้จับซาและแล้วการต่อสู้สถานโลกของทั้งคู่ก็มาถึงดวงอาทิตย์ยามสนธยาแดงฉานต้นปังก็แดงฉานแผ่นดินแผ่นฟ้าปกคลุมด้วยรังสีการฆ่าฟันท่ามกลางใบปังสีแดงพลันปรากฏเงาร่างสีดำขึ้นสายหนึ่งอี้จับซาปรากฏตัวแต่ใบหน้าของเขากลับปิดเอาไว้ด้วยผ้าผืนดำเขาไม่ต้องการให้เจี๋ยเฮียวหงจดจำได้ว่าเขาคือชายชราที่เคยช่วยชีวิตเขาไว้เขาไม่ต้องการให้เจี๋ยเฮียวหงบังเกิดความกริ่งเกรงและสำนึกบุญคุณจนไม่กล้าลงมืออย่างเต็มที่เนื่องเพราะความหวังยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาคือต้องการพิสูจน์ความเป็นตายกับเจี๋ยเฮียวหงให้ได้สักครั้งทั้งสองเริ่มต้นสนทนากันเล็กน้อยเจี๋ยเฮียวหงเป็นฝ่ายกล่าวขึ้นก่อนพวกเรา2 คนจะช้าเร็วต้องมีวันพบหน้ากันตอนที่พวกเราพบหน้ากันจะต้องมีคนผู้หนึ่งเสียชีวิตใต้คมกระบี่ของฝ่ายตรงข้ามใช่หรือไม่จากนั้นอี้จับซาก็กล่าวขึ้นบ้างอี้จับซาที่มีชีวิตถึงตอนนี้เพราะเพื่อรอคอยวันนี้หากไม่สามารถต่อสู้กับเจี๋ยเฮียวหงที่ไร้ผู้ต่อต้านสักครั้งอี้จับซาแม้ตายก็ไม่อาจตายตาหลับตอนนี้ในมือพวกเราต่างมีกระบี่ใช่หรือไม่ใบปังยิ่งแดงดวงอาทิตย์ยามสนธยายิ่งเจิดจ้าทั้งสองแทบจะลงมือพร้อมกันไม่มีผู้ใดสามารถเห็นอากัปกิริยาการชักกระบี่ของทั้งสองได้
กระบี่ของทั้งสองต่างจู่โจมออกรวดเร็วดุจสายฟ้าในพริบตานั้นน้ำหนักตัวของทั้งสองคล้ายสูญสลายแปรเปลี่ยนเป็นสามารถลอยล่องอยู่กลางอากาศได้อย่างอิสระเนื่องเพราะทั้งสองล้วนก้าวสู่ขอบเขตไร้ตัวตนสมาธิของทั้งสองอยู่เหนือทุกสรรพสิ่งสามารถควบคุมทุกสรรพสิ่งประกายกระบี่ปราบพลังกระบี่กระจัดกระจายใบปังแหลกละเอียดร่วงพลูลงมาดุจเป็นฝนโลหิตแต่ทั้งสองกลับมองไม่เห็นและไม่ได้สนใจมองในสายตาของทั้งสองทุกสรรพสิ่งในโลกล้วนไม่ดำรงอยู่แม้แต่เรือนร่างสังขารของทั้งสองก็ไม่คงอยู่สิ่งที่คงอยู่ในโลกเพียงหนึ่งเดียวคือกระบี่ของฝ่ายตรงข้ามใบปังที่เหนียวแน่นพอถูกคมกระบี่กรีดเบาๆก็ขาดเป็น2 ท่อนแต่ถึงกระนั้น13 กระบวนท่าคร่าวิญญาณของอี้จับซาก็ยังไม่อาจอยู่เหนือกระบี่ของเจียเฮียวหงได้กระบี่ที่14จึงถูกใช้ออกมาน่าเสียดายกระบี่ที่14ก็ยังไม่ใช่แก่นแท้ของเพลงกระบี่นั้นเนื่องเพราะยังไม่อาจเอาชนะกระบี่ของเจียเฮียวหงได้อยู่ดี13 กระบี่แรกเป็นเพียงรากฐานของดอกไม้กระบี่ที่14ก็เป็นเพียงแค่บรรดากิ่งใบเท่านั้นต้องรอจนเกิดท่าพลิกแพลงที่15ดอกไม้จึงเริ่มเบ่งบานออกมากระบี่ที่15ต่างหากจึงเป็นดอกที่แท้จริงและนี่คือกระบี่ที่15ที่อี้จับซาคิดค้นขึ้นเพื่อมารับมือกับเจียเฮียวหงกระบี่ที่15ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความตายมีแต่กระบี่นี้เท่านั้นจึงจะสามารถปลิดชีวิตเจียเฮียวหงลงได้แต่อี้จับซากลับไม่ได้แทงกระบี่นี้เข้าใส่เจียเฮียวหงในเวลานั้นดวงตาของอี้จับซากลับบังเกิดแววประหวั่นพร่านพรึงชนิดหนึ่งขึ้นมาจากนั้นอี้จับซาถึงกับกระทำเรื่องที่ไม่ว่าผู้ใดก็คิดไม่ถึงไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนมันถึงกลับหันคมกระบี่ปาดเข้าใส่ลำคอตัวเองมันไม่ได้ฆ่าเจียเฮียวหงแต่กลับฆ่าตัวเองพริบตาที่คมกระบี่ตัดคอหอยมันขาดสะบั้นดวงตาของมันไม่ทวาวประวัติพรั่นพรึงขึ้นเลยแม้แต่น้อยพริบตานั้นประกายตาของมันเปลี่ยนเป็นกระจ่างสุขใสสงบและเป็นสุขจากนั้นอี้จับซาก็ล้มลงจวบจนมันล้มลงกระบี่ในมือมันยังคงสั่นระริกอยู่ไม่หยุดยั้งไม่มีใครเข้าใจขบคิดแล้วก็ยังไม่เข้าใจและไม่เชื่อว่าคนผู้หนึ่งฉะไหนฆ่าตัวเองทั้งที่กำลังจะได้รับชัยชนะแต่อี้จับซาก็ตายแล้วลมหายใจและชีพจรของมันล้วนหยุดเต้นมือเท้าแข็งทื่อและเย็นเฉียบความจริงผู้ตายสมควรเป็นเจียเฮียวหงแต่อี้จับซาก่อนตายกลับไม่มีความเครียดแค้นอาฆาตหรือหวาดหวั่นพรั่นพรึงแม้แต่น้อยมีแต่ความสงบและเป็นสุขอี้จับซาไม่ได้เสียสติเมื่อครู่มันสามารถเป็นมือกระบี่ที่ไร้ผู้ต่อต้านไม่มีผู้ใดบีบบังคับมันฆ่าตัวตายเลยอย่างนั้นมันเพราะเหตุใดฉะไหนถึงทำตัวเช่นนี้เจียฮิวฮงขบคิดแล้วจึงกล่าวว่ากระบี่นั้นหากใช้จู่โจมออกจริงๆข้าพเจ้าต้องตายแน่นอนน่าเสียดายที่ในวินาทีสุดท้ายมันกลับไม่ได้จู่โจมออกมาเนื่องเพราะในใจมันไม่มีเพลิงอำมหิตแล้วเนื่องเพราะมันเคยช่วยชีวิตข้าพเจ้าไว้หากแม้นท่านช่วยชีวิตคนผู้หนึ่งก็ยากที่จะลงมือฆ่ามันได้กระบี่ของอี้จับซาแม้อำมหิตไร้น้ำใจแต่ตัวของอี้จับซากลับมีน้ำใจขึ้นมาแล้วและเนื่องเพราะในพริบตานั้นในใจมันแม้ไม่คิดฆ่าข้าพเจ้าทั้งยังไม่อาจตัดใจฆ่าข้าพเจ้าแต่มันก็ไม่สามารถควบคุมกระบี่ในมือตัวเองได้เนื่องเพราะพลังของกระบี่นั้นความจริงสุดที่เรี่ยวแรงมนุษย์จะควบคุมได้ขอเพียงใช้ออกไปต้องมีคนตายใต้คมกระบี่แน่นอนในโลกนี้ความจริงมีพลังลี้ลับที่ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่สามารถควบคุมบังคับได้อยู่ชนิดหนึ่งดังนั้นสิ่งที่มันคิดทำลายไม่ใช่ตัวเองหากแต่เป็นกระบี่นั้นเนื่องเพราะมันพลันพบว่ากระบี่นั้นไม่เพียงนำมาซึ่งความตายและการทำลายล้างมันไม่อาจทิ้งให้เพลงกระบี่เช่นนี้อยู่ในโลกมันไม่ต้องการเป็นคนบาปของประวัติศาสตร์บูลิมอีกทั้งพลังและท่าพลิกแพลงของกระบี่นี้สุดที่มันจะควบคุมบังคับได้คล้ายคนผู้หนึ่งพบว่าอสรพิษที่ตัวเองเลี้ยงไว้กลับกลายเป็นมังกรพิษตัวหนึ่งขึ้นมาแม้ว่าจะอยู่ข้างกายแต่ก็ไม่ได้อยู่ใต้คำสั่งดังนั้นเมื่อควบคุมไม่ได้จึงมีแต่ต้องทำลายเนื่องเพราะชีวิตและเลือดเนื้อของมันหลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับมังกรพิษตัวนี้แล้วเนื่องเพราะมังกรพิษตัวนี้เป็นแก่นแท้ของตัวมันดังนั้นมันหากคิดทำลายมังกรพิษตัวนี้ลงมันจึงต้องทำลายตัวเองก่อนสิ่งที่เล่ามานี้คือฉากการดวลที่โกเล้งบรรยายไว้ในหนังสือท้ายที่สุดภาพยนตร์ก็ไม่ได้สร้างฉากดวลของสองมือกระบี่ที่ยิ่งใหญ่ให้ออกมาได้ตรงตามบทประพันธ์ดั้งเดิมภาพการดวลของพวกเขาจึงยังคงเป็นภาพที่ผู้อ่านนวนิยายยังคงต้องจินตนาการขึ้นมาเอาเองเท่านั้นในหนังสือโกเล้งได้ให้อี้จับซาตายด้วยการปลิดชีวิตตัวเองแต่ภาพยนตร์เลือกที่จะให้เขาตายภายใต้คมกระบี่ของเจียเฮียวฮงหลังจากนั่งชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบเราเลยต้องการจะเล่าถึงเหตุการณ์ในหนังสือที่ต่างออกไปจากภาพยนตร์
เพื่อให้คุณผู้ชมได้นำไปเปรียบเทียบว่าคุณชอบให้ภาพยนตร์จบแบบไหนมากกว่ากัน อีกทั้งเรายังต้องการจะเล่าเรื่องราวและวีรกรรมของอี้จับซาเพื่อเป็นการยกย่องตัวละครที่ยิ่งใหญ่นี้ตัวละครที่ยังอยู่ในใจของเราและเชื่อว่ายังอยู่ในใจของใครหลายคนเช่นกันแต่ไม่ว่าภาพยนตร์จะสามารถสร้างฉากการดวลของสองมือกระบี่ที่ยิ่งใหญ่ให้ออกมาได้ถูกใจผู้ที่เคยอ่านนิยายมาก่อนหรือไม่แต่อย่างน้อยภาพยนตร์ยังได้ทิ้งแง่คิดและหลักการดำเนินชีวิตหลายประการที่สะท้อนให้เห็นผ่านการเดินทางของตัวละครซึ่งตรงจุดนี้เราเห็นว่าไม่ได้ต่างจากหนังสือภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้เรารู้ว่าชีวิตที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องเต็มไปด้วยชื่อเสียงและชัยชนะเสมอไปบางครั้งความสงบสุขที่แท้จริงอาจอยู่ที่การปล่อยวางอดีตและการเลือกใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการและความสงบสุขที่แท้จริงนั้นอาจไม่ใช่การชนะผู้อื่นแต่คือการรู้จักตัวเองและการปล่อยวางศึกล้างเจ้ายุทธจักรจึงไม่ใช่แค่ภาพยนตร์กำลังภายในที่เต็มไปด้วยฉากต่อสู้ที่สวยงามและน่าตื่นเต้นแต่มันยังเป็นเรื่องราวของการค้นหาตัวตนค้นหาความหมายของชีวิตและการปล่อยวางอดีตผ่านตัวละครที่แม้จะเก่งกาจที่สุดแต่กลับต้องการเพียงความสงบสุขที่หาได้ยากในยุทธภพและนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้ดูและอยากนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง